พายุเข้าแมกีอ่อนกำลังลงเป็นแค่ยอมความกดอากาศต่ำแล้วเด้อพี่น้องมองพายุอยู่กำลังปกคลุมภาคอีสานด้านตะวันตกแล้วสิเคลื่อนไปทางภาคกลางกับภาคเหนือผลกระทบถึงพายุสิอ่อนแห้งแต่ก็เฮ็ดให้อีสานล่างภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นจนถึงมื้ออื่นค่ำเตือนพี่น้องที่อยู่ทางผ่านเช่นอุบลศรีสะเกษโคราชแล้วก็พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งเป็นพิเศษเด้อ